กระต่ายกับดวงจันทร์ในยุคโบราณของจีนมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับกระต่ายตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่บนดวงจันทร์เรื่องราวนี้เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อกระต่ายแห่งดวงจันทร์หรือกระต่ายตำยาจีนเรื่องราวมีดังนี้ในอดีตการมีกระต่ายขาวตัวหนึ่งสายหนึ่งส่างอยู่ในป่าใหญ่มันเป็นกระต่ายที่ใจดีและมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์วันหนึ่งเทพเจ้าสั่งสวนได้ลงมายังโลกมนุษย์ในร่างของชายชราเพื่อทดสอบจิตใจของสัตว์ทั้งหลายชายชราเดินทางมาถึงป่าและแกล้งทำเป็นป่วยหนักนอนอยู่บนพื้นด้วยความอ่อนแรงสัตว์ต่างๆที่ผ่านมาเห็นชายชราก็ต่างพากันหลบหนีไม่มีใครยอมช่วยเหลือเขาเลยจนกระทั่งกระต่ายขาวตัวนี้เดินผ่านมามันเห็นชายชราที่ดูท่าทางเหนื่อยล้าและหิวโหยกระต่ายรู้สึกสงสารจึงตัดสินใจช่วยเหลือมันไปหาผลไม้และใบไม้มาให้ชายชราแต่ชายชราก็ยังไม่หายดีกระต่ายคิดว่าถ้าฉันไม่มีอะไรจะช่วยเขาได้อีกอาจต้องสละชีวิตของฉันเองเพื่อช่วยเขาด้วยจิตใจที่เสียสละกระต่ายจึงกระโดดเข้าไปในกองไฟที่มันก่อขึ้นเพื่อเป็นอาหารให้ชายชราเห็นดังนั้นก็รู้สึกประทับใจในความเสียสละของกระต่ายขาวจึงแปลงร่างกลับเป็นเทพเจ้าแห่งสวรรค์และหยุดกระต่ายไว้ทันเวลาเทพเจ้าแห่งสวรรค์กล่าวว่าเจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์และเสียสละจริงๆจึงสมควรได้รับเกียรติสูงสุดจากนั้นเทพเจ้าก็พากระต่ายขึ้นไปยังดวงจันทร์และให้มันอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดการกระต่ายกลายเป็นสัญลักษณ์ของความดีและความเสียสละและยังเชื่อกันว่าหากใครมองขึ้นไปบนดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญจะเห็นเงาของกระต่ายกำลังตำยาอยู่บนดวงจันทร์คำสอนของนิทานนี้สอนให้เรารู้จักการเสียสละและมีจิตใจที่บริสุทธิ์แม้ในยามที่เราอาจต้องสูญเสียสิ่งสำคัญแต่การทำความดีจะนำมาซึ่งเกียรติยศและความสุขที่แท้จริง